ที่นี่เขื่อนสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีมาเล่นน้ำให้ชุ่มใจสนุกสุดเหวี่ยงกับกิจกรรมกลางแจ้งพักผ่อนสบายๆกับครอบครัววิวดีมุมถ่ายรูปก็เพียบสายโซเชียลก็แฮปปี้แชร์ช็อตเด็ดทุกมุมกินก็ฟินของอร่อยพื้นถิ่นก็เพียบคนอุบลยิ้มแย้มต้อนรับทุกคนเที่ยวเขื่อนสิรินธรได้ทั้งความรู้สาระความบันเทิงหอมชมโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริดที่ใหญ่ที่สุดในโลกเขื่อนสิรินธรเที่ยวให้สุดหยุดที่นี่เลย